ลึกเข้าไปในมหาวิหารแห่งหนึ่งของเมืองตูรินประเทศอิตาลีมีผ้าลินินโบราณผืนหนึ่งถูกเก็บรักษาไว้ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดผ้าผืนนี้มีความยาวกว่า4 เมตรและบนพื้นผิวปรากฏร่องรอยจางๆของร่างกายมนุษย์เป็นชายที่ดูเหมือนมีบาดแผลบริเวณศีรษะลำตัวและข้อมือหรือแขนภาพนั้นไม่ได้ถูกวาดขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนภาพเขียนทั่วไปแต่มันปรากฏเป็นร่องรอยบนเส้นใยของผ้าและนี่คือเหตุผลที่ผืนผ้านี้กลายเป็นหนึ่งในวัตถุที่ถูกถกเถียงและศึกษามากที่สุดในโลกเพราะสำหรับผู้ศรัทธาบางคนนี่อาจเป็นผ้าห่อพระศพของพระเยซูคริสต์แต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์คำถามกลับง่ายกว่านั้นมากผ้าผืนนี้มีอายุเท่าไหร่กันแน่และภาพบนผืนผ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดถ้าผ้าผืนนี้เป็นของจริงมันอาจเป็นหนึ่งในหลักฐานทางวัตถุที่น่าทึ่งที่สุดที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของพระเยซูคริสต์แต่ถ้ามันไม่ได้มีอายุถึง 2,000 ปีล่ะในปี 1988 นักวิทยาศาสตร์จาก 3 ห้องปฏิบัติการชั้นนำได้รับตัวอย่างผ้าห่อศพไปตรวจด้วยวิธีคาร์บอน 14 และผลลัพธ์ทำให้เรื่องราวทั้งหมดเปลี่ยนไปเพราะการตรวจระบุช่วงอายุของผ้าประมาณคศ 1260 ถึง 1390 ซึ่งอยู่ในยุคกลางไม่ใช่ยุคของพระเยซูแต่เรื่องกลับไม่ได้จบลงตรงนั้นเพราะกว่าผลตรวจจะออกมาและหลังจากผลตรวจถูกเผยแพร่โลกก็เริ่มตั้งคำถามใหม่ว่าแล้วถ้าผลตรวจนี้ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดล่ะนี่คือเรื่องราวของผ้าห่อศพแห่งตูรินวัตถุโบราณที่ทำให้ศรัทธาวิทยาศาสตร์และประวัติศาสตร์ต้องเผชิญหน้ากันเรื่องราวของผ้าห่อศพแห่งตูรินไม่ได้มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่อเนื่องย้อนกลับไปถึงศตวรรษแรกอย่างชัดเจนตรงกันข้ามประวัติที่สามารถติดตามได้อย่างมั่นคงเริ่มปรากฏขึ้นในยุโรปช่วงคริสตศตวรรษที่ 14โดยมีการจัดแสดงผ้าที่เมืองลีเรในฝรั่งเศสราวกลางศตวรรษนั้นจากจุดนี้เองผ้าผืนดังกล่าวเริ่มเข้าสู่บันทึกประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนมากขึ้นและต่อมาก็ถูกนำไปยังอิตาลีก่อนจะกลายเป็นสมบัติที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ซาวอยและในที่สุดถูกเก็บรักษาไว้ที่เมืองตูรินสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าสนใจคือช่วงเวลาหลายร้อยปีก่อนหน้าที่ผ้าจะปรากฏในยุโรปนั้นยังมีช่องว่างทางประวัติศาสตร์อยู่มากและช่องว่างนี้เองกลายเป็นพื้นที่ให้เกิดทฤษฎีมากมายบางทฤษฎีเชื่อมโยงผ้ากับตะวันออกกลางบางทฤษฎีเชื่อมโยงกับวัตถุทางศาสนาในยุคไบแซนไทน์และบางทฤษฎีถึงขั้นเชื่อมโยงกับอัศวินเทมพลาร์แต่ตรงนี้เราต้องแยกให้ชัดเจนว่าสิ่งเหล่านี้ยังเป็นทฤษฎีไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่พิสูจน์แล้วและยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ยืนยันว่าอัศวินเทมพลาร์เป็นผู้เก็บรักษาผ้าผืนนี้จากนั้นในช่วงทศวรรษ 1980 เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์เปิดโอกาสให้นักวิจัยสามารถตรวจอายุวัตถุโบราณด้วยตัวอย่างขนาดเล็กได้และในปี 1988 ผ้าห่อศพแห่งตูรินถูกนำไปตรวจด้วยวิธี Accelerator Mass Spectrometry หรือ AMS ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้วัดคาร์บอน 14 ในตัวอย่างขนาดเล็กห้องปฏิบัติการ 3 แห่งในเมืองแอริโซนาออกซฟอร์ดและซูริกได้รับตัวอย่างสำหรับการตรวจและผลที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature ในปี 1989 ระบุว่าอายุของผ้าลินินอยู่ในช่วงประมาณคศ 1260 ถึง 1390 ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ผลลัพธ์นี้มีความหมายอย่างมากเพราะถ้าผ้าถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลานี้มันก็ไม่สามารถเป็นผ้าห่อพระศพของบุคคลที่เสียชีวิตในเยรูซาเล็มเมื่อเกือบ 2,000 ปีก่อนได้ในเวลานั้นผลการทดลองจึงถูกมองว่าเป็นหลักฐานสำคัญว่าผ้าผืนนี้มีต้นกำเนิดในยุคกลางและนี่คือจุดที่เรื่องราวควรจะจบลงถ้าไม่มีคำถามใหม่เกิดขึ้นตามมาหลังจากผลคาร์บอน 14 ถูกเผยแพร่การถกเถียงไม่ได้หายไปแต่กลับรุนแรงขึ้นนักวิจัยบางกลุ่มตั้งข้อสงสัยว่าตัวอย่างที่ใช้ตรวจอาจไม่สามารถเป็นตัวแทนของผ้าทั้งผืนได้และมีข้อเสนอว่าบริเวณตัวอย่างอาจได้รับการซ่อมแซมหรือได้รับผลกระทบจากการปนเปื้อนในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาแต่ข้อกล่าวอ้างเหล่านี้ไม่ควรถูกนำเสนอว่าเป็นข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์เพราะหลักฐานไม่ได้สนับสนุนทั้งหมด
และในปี 2026 งานวิจัยที่วิเคราะห์ชิ้นส่วนที่เหลือจากตัวอย่างปี 1988 รายงานว่าไม่พบหลักฐานของการปนเปื้อนหรือการซ่อมแซมในชิ้นส่วนที่ศึกษา และผู้เขียนระบุว่าผลการตรวจคาร์บอน 14 เดิมยังคงเป็นส่วนสำคัญของข้อถกเถียง ดังนั้นคำถามจึงยังคงอยู่ เราควรเชื่อผลคาร์บอน 14 หรือมีข้อมูลอื่นที่ต้องนำมาพิจารณาด้วยหนึ่งในเหตุผลที่ผ้าผืนนี้ยังคงสร้างความหลงใหลให้กับผู้คนคือธรรมชาติของภาพบนผืนผ้า เมื่อภาพถูกนำไปถ่ายภาพและกลับค่าโทนในยุคของการถ่ายภาพสมัยใหม่รายละเอียดของใบหน้ากลับมองเห็นได้ชัดขึ้นกว่าที่เห็นด้วยตาเปล่าจนเกิดคำเรียกว่า negative image หรือภาพเชิงลบและนี่กลายเป็นหนึ่งในปริศนาที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแต่ตรงนี้ต้องระวังอย่างมากเพราะการที่ภาพมีลักษณะคล้าย negative image ไม่ได้หมายความว่าภาพนั้นเกิดจากกระบวนการถ่ายภาพหรือพิสูจน์ว่ามันมาจากยุคของพระเยซูและจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีคำอธิบายเดียวที่ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายและยิ่งเราศึกษามันมากขึ้นความลึกลับกลับยิ่งซับซ้อนขึ้นเพราะสิ่งที่เรามีไม่ใช่เพียงภาพใบหน้าแต่เป็นวัตถุที่ผ่านทั้งไฟการเก็บรักษาการซ่อมแซมและการสัมผัสจากผู้คนมาหลายศตวรรษวันนี้เราจึงยังไม่สามารถปิดคดีของผ้าห่อศพแห่งตูรินได้อย่างสมบูรณ์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญที่สุดยังชี้ไปที่ยุคกลางขณะที่คำถามเกี่ยวกับต้นกำเนิดของภาพและประวัติช่วงก่อนศตวรรษที่ 14 ยังคงเป็นประเด็นให้ศึกษาต่อและบางทีคำถามที่น่าสนใจกว่ามันคือผ้าของพระเยซูหรือไม่อาจเป็นคำถามว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรื่องราวหนึ่งในประวัติศาสตร์เป็นความจริงแล้วคุณล่ะคิดว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ควรมีน้ำหนักเหนือศรัทธาแค่ไหนแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างและถ้าคุณชอบการเดินทางเข้าสู่ประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยคำถามมากกว่าคำตอบกดติดตามเรื่องเล่ารอบโลกคลังประวัติศาสตร์ฟรีที่ดีที่สุดแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป